สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับซีรีส์ Diary Healthy 40 นะคะเพื่อนๆคงจะอยากรู้แล้วว่าไอที่ซีรีส์กำลังแกะนี่คืออะไรนะคะมันคืออกไก่ยอบพริกไทยดำที่สิริทำเองนะคะอร่อยมากๆเลยก็วิธีทำก็ง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะสิก็จะใช้อกไก่นะคะอกไก่ล้วนๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงของกินลีนมิชชั่นนะคะก็คือพยายามทานอาหารที่ปราศจากไขมันทีนี้ก็สิก็จะเลือกใช้อกไก่ที่ไม่มีมันนะคะมาหั่นให้เป็นลูกเต๋านะคะแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องปั่นค่ะวิธีใช้เนื้อไก่นะคะสิแนะนำให้ใช้เนื้อไก่ที่ค่อนข้างจะเย็นนะคะก็เพื่อนๆสามารถเอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็ละลายให้มันแค่หมดความแข็งก็พอแล้วค่ะเพื่อที่จะได้ดีต่อการปั่นนะคะการปั่นของสินะคะก็จะปั่นพักค่ะด้วยความที่เราต้องการที่จะถนอมเครื่องปั่นของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องจำก็คือ 1. อย่าใส่ไก่จนหนักเกินไปนะคะเกินที่เครื่องจะทำงานไหวนะคะแล้วก็ให้ปั่นพักตลอดเวลาเพื่อที่มอเตอร์ของเครื่องปั่นเนี่ยจะไม่ไหม้นะคะสิจะปั่นเนื้ออกไก่ของสิเนี่ยจนกว่าจะกลายเป็นเนื้อครีมนะคะก็คือต้องละเอียดมากๆเลยนะคะทีนี้เราก็มาดูเครื่องปรุงกันค่ะด้วยความที่จะทำเป็นพริกไทยดำเนาะเราก็จะใส่พริกไทยดำที่ปั่นละเอียดแล้วนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้เป็นช้อนโต๊ะนะคะจากนั้นก็ผงคนอร์ค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะผงกระเทียมค่ะก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมันงาค่ะแทนน้ำมันพืชนะคะซึ่งก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะใส่ประมาณ2ช้อนนะคะไม่มีก็ใส่น้ำมันมะกอกได้นะคะเพื่อที่จะเพิ่มความมันให้กับเนื้อนะคะเกลือค่ะประมาณ1ช้อนชาค่ะน้ำตาลประมาณ1ช้อนชาเหมือนกันค่ะผงฟูนะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะแล้วก็เติมด้วยแป้งข้าวโพดนะคะประมาณ1ช้อนชาเหมือนกันค่ะอันนี้สำหรับอกไก่2ชิ้นนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะปั่นให้เครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยค่ะเข้ากันกับเนื้อไก่ของเรานะคะถ้าใครอยากเพิ่มความหอมเนี่ยสามารถใส่รากกระเทียมทุบได้เลยนะคะก็ใส่เข้าไปปั่นรวมกันเหมือนกันแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสก็สามารถใช้เครื่องปรุงแบบที่สิใส่ไปได้เลยค่ะทีนี้สิก็จะปั่นจนกว่าอกไก่เนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อครีมวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือเครื่องปั่นมันจะเริ่มโหลดแล้วนะคะแปลว่ามันเหนียวมากๆแล้วนะคะใครที่ใช้อกไก่ที่ไม่ได้เย็นจัดแนะนำให้เติมน้ำแข็งลงไปด้วยนะคะเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับผงฟูนะคะเพื่อที่จะให้อกไก่ของเรามันเด้งแล้วก็มันนุ่มมากขึ้นค่ะตอนนี้เนื้อไก่ของสิค่อนข้างจะเป็นครีมมี่นะคะเป็นเนื้อครีมมากแล้วก็ได้เวลาเอาออกทีนี้มันจะไม่ได้แบบเอาไปทำเลยนะคะสิจะต้องตักตัวอกไก่ทั้งหมดที่สิปั่นเนี่ยค่ะออกมานะคะถ้าใครมีถาดนะคะก็ให้ใส่ถาดหรือว่าใส่ถุงพลาสติกก็ได้แล้วก็ทำให้มันเป็นพื้นแบนๆค่ะสิจะตักใส่จานนะคะแล้วก็พยายามเกลี่ยให้มันเป็นพื้นแบนๆเรียบๆที่สุดนะคะเพื่อที่จะเอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะอันนี้แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราแช่ช่องฟรีซเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาอกไก่ที่เราปั่นไว้ค่ะออกมาทำการปั่นอีกรอบนึงค่ะเพื่อที่ให้อกไก่ของเราเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นนะคะจะสังเกตว่ามันจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะนี่คือความต้องการของสิคือพยายามให้อกไก่ของเราค่ะมันกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเพื่อที่มันจะง่ายปั่นง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มันจะฟูมากขึ้นด้วยความที่มันทำปฏิกิริยากับตัวผงฟูอย่างดียอดเยี่ยมแล้วนะคะก็ปั่นไปอีกรอบนึงจนกว่าเครื่องปั่นของเราจะปั่นไม่ไหวแล้วแต่ว่าแนะนำให้ปั่นหยุดนะคะเพื่อช่วยเซฟมอเตอร์ของเครื่องปั่นค่ะทีนี้ก็ตักออกเหมือนเดิมค่ะขั้นตอนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะคะก็คือตักตัวเนื้อไก่ที่เราปั่นทั้งหมดเนี่ยค่ะออกนะคะแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยิ่งเพื่อนๆอยากได้เนื้อที่เนียนมากเท่าไหร่นะคะ เราต้องยิ่งปั่นให้นานมากขึ้นเท่านั้นค่ะยิ่งตัวอกไก่เป็นครีมมากเท่าไหร่ก็แปลว่าอกไก่ยอของเราจะเป็นเนื้อนุ่มละเอียดมากเท่านั้นค่ะก็แช่ช่องฟรีซอีกครั้งนะคะ30 นาทีก็พอค่ะในรอบนี้ค่ะจากนั้นก็เอามาปั่นอีกรอบหนึ่งนะคะเหมือนกันกับรอบที่แล้วเลยนะคะเบ็ดเสร็จเราปั่นอกไก่ทั้งหมดประมาณ3รอบนะคะความละเอียดความสมูทของเนื้ออกไก่เนี่ยสิแนะนำว่าให้ทำให้สมูทตั้งแต่การปั่นรอบแรกก่อนที่เราจะปรุงเครื่องปรุงลงไปนะคะพอหลังจากนั้นก็จะเป็นแค่การปั่นละเอียดย้ำไปอีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้มันเนียนเท่านั้นเองทีนี้ก็จะมาเป็นวิธีการห่อนะคะสีปั่นเรียบร้อยแล้วตัวสีไม่มีใบตองนะคะก็จะใช้ตัวกระดาษฟอยล์นะคะในการห่อทีนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำให้มันเป็นแค่อกไก่ยอชิ้นเล็กๆง่ายต่อการปิ้งเหมือนไส้กรอกบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็บางครั้งก็จะหั่นทานกับก๋วยจั๊บยวนนะคะทีนี้วิธีการปั้นนะคะเพื่อนๆก็ใส่แบบนี้แล้วก็ค่อยๆโรลพอโรลเนี่ยให้ดันกระดาษเข้าไปข้างในนิดหน่อยนะคะแล้วก็ม้วนไม่ต้องกังวลว่าเนื้อจะไม่แน่นนะคะเพราะว่าตอนที่เราปิดท้ายแล้วก็ปิดหัวเนี่ยมันจะเป็นการผลักเนื้ออกไก่ให้เข้าไปแน่นด้วยซ้ำนะคะนี่ค่ะก็จะทำการบีบแบบนี้นะคะแนะนำว่าไม่ให้ทำมัดแน่นจนเกินไปเพื่อที่พออกไก่มันสุกค่ะมันจะฟูขึ้นมาแล้วมันจะดันจนกระดาษแตกนะคะถึงได้แนะนำว่า1คือไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็พันหลายๆรอบนะคะกระดาษฟอยล์จะได้ไม่แตกนะคะแล้วก็การใส่แบบเล็กน้อยแบบนี้เราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะใหญ่ไม่พอเพราะว่าอกไก่ของเราพอมันสุกแล้วมันจะฟูขึ้นมาค่ะม้วนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้จะม้วนหลายทบเพื่อที่มันจะได้ไม่แตกค่ะแล้วจากนั้นก็ดันให้เนื้อมันเข้าหากันมันจะได้แน่นขึ้นนะคะด้วยการม้วนหัวม้วนท้ายให้มันแน่นๆที่สุดค่ะอันนี้คือจุดที่เราจะต้องทำให้มันแน่นที่สุดที่จะทำได้เดี๋ยวไปทำอันอื่นๆก่อนนะคะจากนั้นค่ะเราก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้ประมาณสัก10 นาทีเพื่อให้มันเกาะเป็นตัวนะคะระหว่างที่แช่ก็แนะนำให้ตั้งหม้อไว้นะคะเป็นหม้อซึ้งเป็นไฟกลางนะคะจากนั้นก็พอหม้อเริ่มอุ่นแล้วก็เอาอกไก่ยอที่เราเตรียมไว้ค่ะไปนึ่งนะคะนึ่งประมาณ 15-20 นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันค่ะว่าอกไก่ยอของสิมีหน้าตาแบบไหนบ้างตาดาดาตื่นเต้นนะคะสวยมากๆเลยเพื่อนๆอันนี้คือแค่ในรูปภาพนะสิเจอแบบจริงๆตัวเป็นๆของเขาที่เอาออกจากซึ้งใหม่ๆเนี่ยมันสวยมากๆเลยมันทั้งนุ่มมันทั้งเด้งนะคะแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะคือไม่เค็มจนเกินไปด้วยความที่ปริมาณเกลือเราใส่ในปริมาณที่อกไก่มันเยอะนะคะมันก็จะไม่เค็มอันนี้สามารถปิ้งทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะหรือว่าน้ำจิ้มลูกชิ้นก็ได้ใครที่ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นไม่เป็นเดี๋ยวสิจะแปะคลิปลิงก์ให้ด้านล่างนะคะนี่คือหน้าตาของอกไก่ยอของสิค่ะลองทำทานดูนะคะเพื่อนๆทำง่ายและดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ